สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องโปโกคราฟต์ค่ะในคลิปนี้โปโกจะมาแชร์วิธีทำพวงกุญแจในธีมสีส้มค่ะเริ่มจากทำดอกสีส้มโดยเลือกลูกปัดสีส้มขนาด 0.8 มา 5 เม็ดสีเหลืองขนาด 0.4 1 เม็ดร้อยลูกปัดให้เป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะแล้วเราก็มาเลือกลูกปัดสำหรับตกแต่งอายพินโปโกจะใช้ลูกปัดสีส้มมาทำเป็นผลส้มแล้วก็ใช้ใบไม้สีทองเล็กๆน่ารักแบบนี้ปิดท้ายด้วยลูกปัดมุกเล็กๆแล้วก็ใช้ครีมดัดอายพินให้เป็นรูปตะขอแบบตกแต่งอีกหน่อยด้วยริบบิ้น3 สีตัดริบบิ้นความยาว15 เซนติเมตรโดยโปโกเลือกใช้ริบบิ้นสีส้มสีเหลืองแล้วก็ลูกไม้สีขาวค่ะจากนั้นนำริบบิ้นมาประกบกันแล้วนำไปร้อยใส่ห่วงสีทองจับริบบิ้นให้2 ด้านเท่ากันแล้วก็มัดด้วยเชือกทำตุ้งติ้งด้วยโซ่แล้วก็ลูกปัดมุกเล็กมาประกอบต่อกันสุดท้ายติดโบว์ประดับตกแต่งถ้าอยากรู้วิธีทำโบว์คลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะพวงกุญแจในธีมสีส้มทำง่ายๆแล้วก็ดูน่ารักด้วยค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอสอน How to ง่ายๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Poco Craft ด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ